이모 촬영하는 거예요. 안녕하세요. 페이스북 라이브한테 안녕하세요. 나 페이북 안 하는데? จับไปนะครับน้อง 나 ชา 페이북보다 ย 인스타가 더 재밌던데? 인스타도 라이브였나? 있어. เริ่มนะครับ 나 오늘 라이프티 타서 올렸어. 인스타에? 응. ไปกันอีก20 นาทีตอนนี้เราก็มาแวะทานข้าวกันนะครับทานข้าวแล้วก็ไปเที่ยวทะเลต่อแวะทานข้าวก่อนนะครับต้มยำจำปูเย็นจะจำเมียงครับอิ่มแล้วกลับบ้านไปเที่ยวต่อครับไปครับอิ่มเป็นแผ่นไปเอา 바다 냄새. ครับไปต่อเป็นทะเลเราข้ามสะพานทะเลไปเรื่อย 여보. 네. 여기야. 바다를 막아서 여기가. 바다. 네. 도로.ตอนนี้ เราก็มาถึงทะเลกันแล้วนะคะ ทะเลเมืองคุนซันนะครับเดินไปครับเราไปเรื่อยๆเอาพาชมทะเลกันนะครับนะครับนี่ยังไงนะพี่น้องมีหอยหลายๆทะเลแห่งครับทะเลแห่ง เห็นน้ำทะเล ปลาข้อ ปลาขวัญแจนาครับตัวนี้ ปลาข้อเจทะเลเหรอ 오, 재밌겠다. ครับ 와. มา 모자 빼고 살아야 돼. 근데 깜빡이 벗어야지. 빵도 많이잖아.แล้วก็เดินขึ้นไปตอนนี้ก็ไม่ค่อยร้อนเท่าไหร่ครับไปเนี่ยเกาะ 이거 뭐냐 이거? 그냥 이거 뭐냐? โอ้ตัวกระปูนี่ยังไงน่ะเฮ็ดหาด 그냥 바로 했나? 그냥 그냥หู โดนฮ้อนะเขามาเฮ็ดหาดทรายครับ เอาทรายมาถมกำลังทำหาดปรับปรุงภูมิทัศน์อยู่ครับ
เททรายทำหาดนะครับผมกับปูใหญ่พี่น้องทะเลเมืองคุนสันที่ผมอยู่ทำงานนะครับ ตรงในลายแท่มีตั้งแคมป์นอนอยู่นี่เลยกับเจ้า กักขนาดดูริมหาดเป็นอะไรริมหาดวันนี้ก็จะถึงใกล้น้ำทะเลแล้วนะครับริมหาดชายฝั่งเรานะครับโอ้ยเลยเด็กๆเล่นทะเลมวนกันเที่ยมอยู่อะน้ำทะเลอ้อมรอบหาดว่ายาวปันไดครับก็คืออยู่บ้านเฮาน้อยๆสั้นๆไหนกันแล้วดูทะเลไปเรื่อยๆนะครับซื้อซ้ำนี่ครับหาเจ้าไปหอดตู้ประมาณบ่หอดโล하율이네 아빠 여기 있어 하율아 뭐야 뭐 주웠어? 아빠 주웠어 เจ้าที่แจ็คสกีนะครับนี่ทางเรื่องนี้ไปเรื่อยๆครับตอนนี้เราก็นั่งเล่นรอ นั่งซ้อมเหนื่อยค่ะ กลับบ้านแล้วครับ